www.parenting.com อีกแล้วค่ะวันนี้ปาจะทำข้าวผัดห่อไข่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ There's a yellow rose in Texas I'm going home to see She wants no other fellow Nobody, only me Oh, she cried so when I left her dead It nearly broke her heart And I hope that when we meet again We're never more shall part She's the sweetest little ladyขั้นตอนแรกนะคะเดี๋ยวเรานำน้ำมันใส่ลงไปในกระทะก่อนทิ้งไว้ให้ร้อนสักพักหนึ่งนะคะระหว่างรอเดี๋ยวเรามาตีไข่ไก่ก่อนนะคะนำไข่ไก่ที่เตรียมไว้นะคะตีต่อมาค่ะเดี๋ยวเราเทไข่ไก่ที่ตีไว้นะคะลงในกระทะได้เลยBeside the Rio Grande, the stars were shining bright. We walked along together. โอเคค่ะไข่เราสุกได้ที่แล้วเรานำไข่ขึ้นไปพักไว้เลยค่ะ Remembers how we parted long ago. I'll keep my promise to return and never let her go. นำไข่ที่เราทอดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะมาพักทิ้งไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวเรามาผัดข้าวกันค่ะเอากระเทียมหอมแล้วนะคะแล้วก็ใส่เนื้อไก่สับค่ะที่เราเตรียมไว้ Only me Oh she cried so when I left her dead It nearly broke her heart And I hope that when we meet again หลังจากนั้นตามด้วยมะเขือเทศค่ะหัวลันเตาค่ะแครอทที่เด็ดนะคะก็หัวหอมใหญ่ผักเหล่านี้นะคะหั่นเป็นชิ้นอย่างลูกเต๋าเล็กๆนะคะเพื่อเด็กๆเวลาทานจะได้ทานง่ายๆนะคะแล้วก็มีสีสันสดใสด้วยหลังจากนั้นเราก็ใส่ข้าวสวยลงไปค่ะหลังจากนั้นนะคะปรุงรสชาตินะคะด้วยซอสปรุงรสค่ะซอสมะเขือเทศค่ะต้องมีสายเดิมหลังจากผัดข้าวเสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะนำข้าวมาห่อกับไข่กันค่ะ We walked along together on quiet summer night I hope that she remembers how we parted long ago